ทุกคนรู้วิธีการสร้างรายได้ได้ดีขนาดไหนคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมกันค่ะในชั่วโมงถัดไปนะคะเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะขอเสียงตบมือดังๆหน่อยค่ะ 네, 반갑습니다. 애터미를 만나서 제 인생의 역사를 새로 쓰고 있습니다. ส 로얄 วัสดีค่ะ 마스터 ฉันนะคะได้เจอ 조미영입니다. กับอะโทมี่แล้วก็เขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับตัวฉันเองอยู่ค่ะ 네, Royal 정말 Master 많은 Cho Mi 분들이 Yong ค่ะ 오셨는데요. 제가 오늘 3월에 이렇게 석세스 세미나에 오면서 날씨도 따뜻하고 ค่ะ 그리고 วันนี้ 기분이 นะคะฉัน 너무 มา 좋은 Success Academy 거예요. เดือนมีนา 그리고 คมเนี่ยอากาศ 해외에서도 ก็ 또 많은 อบ 분들이 อุ่นมาก 보시고 เลยนะคะแล้วก็มีคน 끝도 มาเยอะ 끝없이 มาก 너무 นะคะ 기분이 คนจาก 좋으면서 ต่าง 정말 ประเท 올 ศก็มา 한 เย 해 อะเหมือน 너무 กันค่ะ 대박 날 것 같아라는 생각이 드는데 เราได้ฟีล 어떠세요? ว่ารู้สึกว่า 여러분들 ปีนี้เราจะ 전달이 ต้อง 되시나요? ปังๆกันแน่ๆเลยค่ะทุกคน 네, 감사합니다. 중국의 리더분들도 많이 오셨는데 ค่ะวันนี้ 저의 มีลีดเดอร์จากประเทศ 파트너도 จีน 중국 เยอะมากเลยค่ะ 파트너도 오셨습니다. 네, 따자하오. ค่ะ วอ พาร์ทเนอร์ ไอ้นี่ ของฉันก็เหมือนกันค่ะ 네, 할 줄 สวัส 아는 게 ดี 없네요. ค่ะ พูดได้แค่ 네, นี้จริง ๆ 너무너무 นะคะ ตาเจ๊ห่าว 반갑습니다. กับวัวไอ้นี่นะคะ 네, 저는 오늘 시스템 소득되는 법에 대해서 강의하려고 합니다. ค่ะวันนี้นะคะ 강의 ฉันจะมา 앞서 พูดถึงวิ 먼저 ธีที่ 제 จะได้ 소개를 รายได้ 하도록 จากระบบนะคะ 하겠습니다. 저는 애터미를 만나기 전 법무사 사무실에서 10년 정도 일했습니다. ค่ะก่อนที่ฉันจะ 20대 ทำอะโทมี่นะคะ ฉัน 초반부터 ทำงาน 법무사 ที่ 사무실에서 สำนักงานทนาย 네, ความค่ะ 일을 진행했었는데요. 그때 당시 초봉이 70만 원이었나? 그런데 부수입으로 300만 원을 벌었습니다. 300만 원의 부수입은 지금 실거래로 바뀐 거민이라던가 대행료, 양도신고, 그리고 국민주택 채권이라던가 그런 대행료와 비용으로 한 300만 원의 소득을 별도로 부수입으로 받고 있었습니다. 그래서 그때 당시에 와 이렇게 수입을 벌고 저축하면 잘 살 수 ตอนนั้นนะ 있겠다라는 คะฉันมีรายได้ 생각으로 ประมาณ 열심히 일했습니다. 70 ล้านวอนนะคะ แล้วก็ 그리고 มีรายได้เสริม 시간이 อีก 지난 นะคะ อีก 뒤에요. 3 ล้านวอนนะคะ ฉันก็ 급여가 เลยคิดว่า 조금씩 โอ้โฮถ้าเกิด 올라서 ได้ 한 รายได้ขนาด 200만 นี้ 원, เนี่ย เก็บ 300만 เงิน 원이 ไปเรื่อย 됐습니다. ๆ เนี่ย เราก็ได้เงินเยอะเหมือนกัน 그런데요, นะเนี่ย 부수입 300만 원은 다 없어졌습니다. 네, 어디에 갔을까요? 네, 인터넷의 발달, 컴퓨터의 발달, 통신의 발달로 그 부수입은 다 사라져 버렸습니다. แต่กลายเป็นว่า 제가 ไอ้เงิน 그때 เสริมของฉันเนี่ยมันหายไปเลย 그러면 ค่ะ หลัง 이제 จากที่ 앞으로 ยุคก็เริ่ม 10년 เปลี่ยนไป 후를 นะคะ 봤더니 แล้วก็ 이 มี 일에 อินเทอร์เน็ต 대해서 มี 비전이 เทคโนโล 없겠다라는 ยี ต 생각을 ่าง ๆ นะคะ 하게 ที่มา 됐습니다. ทดแทนงานของฉัน 그래서 นะคะ จึงทำให้ฉันเนี่ย 지금보다 เสี 좀 ย 더 내가 열심히 ราย 일했을 ได้ 때 เสริมไปเยอะเลยค่ะ 소득을 더 많이 벌어갈 수 있는 일, 그런 일 없나?라고 생각하고 แล้วฉัน 제가 ก็เริ่ม 보험 หา 일을 งานว่า มี 하게 งานอันไหน 되었습니다. ที่เราจะสามารถ 그리고 보험 หา 일을 รายได้เพิ่ม 시작할 ขึ้น 때 บ้าง 내 ฉันก็เลย 40대는 เริ่มทำงาน 네, ประ 이런 กันนะคะ 연봉자가 되고자 그리고 건물주가 되겠다. 그리고 세 번째, แล้วก็ 난 เริ่มอยากจะ 누군가의 เป็นเจ้า 엄마, ของตึกค่ะ 누군가의 아내, 누군가의 딸이기보다 내 이름 앞에 커리어를 만들고 싶었습니다. แล้วฉันก็อยาก 그렇게 จะ 2년, เป็นคนทำงานเก่ง 7년은 นะคะ 열심히 แทนที่ 달렸습니다. จะเป็นแค่แม่บ้านนะคะ 네, มีลูก 계속 เฉย ๆ แต่ฉัน 뭔가 อยากจะ 계약을 ป 해야 ระสบความ 되고 สำเร็จในด้านการงาน 매달 ค่ะ 뭔가 마감을 해야 되는데 너무 지치더라고요. 정말 너무 힘이 들어서 이제 그만두고 싶다 하는 생각이 들 때쯤 제 보험 고객으로부터 애터미를 ค่ะ ตอนนั้น 전달받았습니다. ที่ฉันทำประกันเนี่ย ฉันรู้สึกเหน็ด 네, เหนื่อยมากกับการ 애터미의 ปิดยอด 치약 แต่ละเดือน 칫솔 นะคะ ก็ 제품들을 อยากจะลาออก 전달하고요. นะคะ ระ 제품들을 หว่างนั้นค่ะ ฉันก็ 써봤다니까 มีลูก 너무 ค้า 좋다고 ประกันคนหนึ่งค่ะ แนะ 제품이 นำอะ 너무 โทมี่ให้กับฉัน 쌌습니다. ค่ะ 그리고 제품이 너무 좋아서 제품을 쓰다 보니까 제 แล้วฉันเนี่ย ชอบสิน 주변 ค้ามาก 분들에게도 เลยนะคะ ใช้ 조금씩 ไป 소개를 เรื่อย ๆ 하게 นะคะ 되었어요. แล้วก็ 그러다 พอ 보니까 ประทับใจ 제 นะคะ ฉันก็แนะ 통장에 นำบอกต่อ 7만 ค่ะ 원이라는 수당이 들어왔고 그리고 แล้ว 그 พอแนะนำ 다음 ไปค่ะ 달에도 ก็มี 또 ค่า 수당이 คอมค่ะ 그 다음 2,000 ขึ้น 달에도 มา 또 เดือน 수당이 ถัด 한 번 ไปมันก็ได้ 들어왔습니다. อีกค่ะ 그리고는 그 다음 달 2번, 4번, แล้วพอ เดือน 6번 ถัดไปก็ได้ 계속 2 ค 수당이 รั้งค่ะ 조금씩 늘어나는 것이에요. 2 ครั้ง 3 ค 이거 รั้ง มัน 뭐지? เริ่มมาก 네, ขึ้น 그래서 เรื่อย 제가 ๆ ฉันก็เริ่ม 알아봐야겠다라는 สงสัย 생각을 ค่ะว่า 하고 เอ๊ะ 1박 นี่มัน คือ 2일 อะไร แล้ว ฉัน 석세스 ก็เริ่มศึก 세미나를 ษาค่ะ 참석하게 โดย 되었습니다. การเข้าร่วมสัมม 네, นา 그때 당시에 งาน Success 송리산을 Academy ค่ะ 갔었는데요. ตอนนั้น 그 ฉันไปที่ 송리산에 ซงนีซานค่ะ 네, 갔을 때 아침부터 저녁까지 ตอน 정말 นั้นเนี่ย เข้า 열정적으로 ร่วมตั้ง 강의하시는 แต่เช้า จนเย็นเลย 박한길 นะคะ แล้วก็ ตั้ง 회장님의 ใจ 강의를 ฟัง 듣게 มาก 되었고요. ๆ แล้วก็ ฟัง 저녁 การบรรยาย 시간에 ของท่านประธาน 인생 ค่ะ 시나리오라는 강의를 하셨습니다. ค่ะ ตอนนั้นเนี่ย 그 ท่านบรร 강의의 ยาย 내용이 เกี่ยวกับ 균형 Life 잡힌 Scenario นะคะ 삶이었습니다. แล้วก็ชีวิ 혹시 ตที่ 오늘 สมดุล 오신 ค่ะ 여러분들 한번 따라해 보시겠어요? ทุกคน 잘 พูดตาม 살고 กันไหมคะ? สุข 사랑하고 กาย 배우고
รู้จักรัก 동원하는 삶. ได้เรียนรู้และแบ่งปัน 네, 이런 강의를 하시는데요. 좋은 ท่าน 집을 ประธาน 사고 นะคะ 좋은 พูด 차를 แบบ 사고 นี้นะคะ 부모님에게 ได้เรามีชีวิต 용돈 ที่ 아니라 ดี ได้ 생활비를 ซื้อ 200, รถนะคะ 300을 แล้วก็ 드리고 มีรายได้ 조카가 ให้กับ 결혼을 พ่อแม่ใช้ 하면 ค่ะ 몇 천만 원의 생활비를 결혼 자금을 줄 수 있는 그런 이모가 되고 힘내라고만 하지 แล้วก็ 말고 เป็น 힘을 주는 คุณน้า 남편에게 คุณ 차를 อา 사줄 ที่ 수 สา 있는 มารถให้ 멋진 เงินตอน 아내가 되라고 ลูก 하시는 หลานแต่ง 강의를 งานได้อ 들으면서 ย่างเต็มที่ 뭐야? 애터미가 그런 걸 할 수 있다라는 거야? 라고 แล้วพอฉันฟังฉัน 얘기하시면서 ก็ เอ๊ะ นี่ 인생에 Atomy สามารถ 태어나서 ทำให้ 우리가 เรามีชีวิต 돈을 แบบนั้น ได้ 어떻게 จริ 벌어야 ง ๆ เหรอ? 되고 또 어떻게 써야 되며 우리가 죽을 때 어떻게 여한 없는 인생을 살아야 되는지에 대한 얘기를 강의를 하시는데요. ท่าน 정말 ประธาน 너무나 ก็ 많은 บรรยาย 감동을 เกี่ยวกับ 받게 ชีวิต 되었습니다. นะคะว่าเราจะใช้ชีวิต 그리고 แบบ 그 ไหน 길로 ที่แบบ 제가 ตอนตายไป 보험을 แล้วเรา 접고 สามารถแบบไปอย่าง 애터미를 สงบได้นะคะ 집중 몰입해서 ฉันก็ 뛰기 เลยตั้งใจ 시작했습니다. ฟังมาก ๆ แล้วก็จด 그렇게 จ่อ เลย 열정적으로 นะคะ 뛰다 보니까요. แล้วก็ทำงาน อย่างเต็มที่ 1년이 ผ่านไป 되니까요. 1 한 ปี  200만 원의 소득이 되더라고요. 그리고 ฉันก็ได้ 400만 เงิ 원, นนะคะ 그리고 800만 원, เดือนละ 그리고 2,000,000 1,600만 วอ 원. นค่ะ แล้วก็เพิ่ม 지금 ขึ้น เรื่อย 현재 ๆ นะคะ 월 2천만 원 이상의 연봉 2억 이상 리더스 로얄 리더스 클럽에 들어오게 되었습니다. แล้วตอนนี้นะคะ สร้างไปเรื่อย ๆ นะคะ จนฉันเนี่ยสามารถเข้าเป็น 네, Royal 제가 Leader นะคะ 좋았을까요? 엄청 มีรายได้เนี่ย 좋았을까요? 네, 엄청 좋았습니다. 6 네, ล้าน 매주 บาท ต่อปี 주급으로 เลย 돈이 ค่ะ 들어오고요. 직급 수당으로 한 달에 2번이 들어오고 그렇게 한 달에 총 주급과 보너스로 해서 직급 수당과 해서 6번에서 7번의 수당을 받았습니다. 아, 이렇게 수당을 받다 보니까요. 너무 좋은 거예요. 혹시 부러우신가요? ค่ะ 네. พอฉันเนี่ยได้ 그럼 너무 คอมมิชชั่น หลายรอบ 잘 เนี่ย ฉันก็รู้สึกดีมากเลย 오셨습니다. ทุกคนอิจ 그렇게 ฉา ใช่ 되실 ไหม 수 คะ 있습니다. ทุกคนก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ 네, 제가 애터미를 선택했던 이유가 있습니다. มีเหตุผล 전 ที่ทำให้ 기존에 ฉันเนี่ย 법무사 เลือก 사무실을 ที่จะ 했고요. ทำ Atomy 또 ค่ะ 보험에서 영업을 했습니다. ค่ะ ฉันเคย 네, ทำงาน 이 ที่ 일은 สำนักงานท 일을 นาย 하지 ความนะคะ แล้วก็เคย 않으면 ขายประกัน 수입이 ด้วยค่ะ 나오지 않는 일이었습니다. 그런데 애터미의 시스템 소득을 듣고 나니까 우와, 이거 내가 열심히 하면 가능할 수도 있겠다라는 생각이 들었습니다. 그래서 이 소식을 저와 함께 근무하는 사무실 언니들에게 전달을 하기 시작했습니다. ค่ะ ตอนนั้น 그랬더니요. นะคะ ฉันก็คิดว่างานที่ฉันเคยทำเนี่ย ถ้าเราไม่ตั้งใจทำงาน มันก็ไม่ได้เงิน ใช่ไหมคะ 그리고 แต่ว่าของ 애터미 Atomy เนี่ยเป็น 3년 รายได้ 전에 จากระบบ 와서 ค่ะ พอฉัน 한달 รู้เรื่องนี้เนี่ย 받았다고 ฉันก็ ไป 얘기를 บอกต่อ 하더라고요. กับ พี่ ๆ ที่ทำงาน 아마도 ด้วย 이 กันค่ะ 언니들은 이 애터미가 그냥 단순히 다단계구나라고 생각한 거 아닌가 싶습니다. 애터미는 다단계가 아니고요. 착한 다단계입니다. 또한 ค่ะ แต่ว่า 그분들은 สำหรับฉันนะคะ คือ 애터미가 พี่ ๆ เขาอาจจะมองว่า 판사업이지 เฮ้ย ธุรกิจ 않을까라는 Atomy เป็น 생각을 ธุรกิจ 했던 것 ขายตรง 같습니다. นะคะ เป็นแบบ 애터미는 ทั่วไปเลย 하는 แต่ว่าสำหรับ 사업이 ฉันเนี่ย 아닙니다. Atomy คือธุรกิจขายตรง 마트를 ที่ดีนะ 체인지해서 คะ 그 ที่ใจ 마트의 ดีค่ะ 제품을 온라인으로 쇼핑하는 쇼핑몰입니다. เพราะ Atomy เนี่ย จ 어차피 ริง ๆ คือ 써야 เป็น 할 ธุรกิจ shopping 생필품을 mall นะคะ 마트를 체인지를 해서 แล้ว 소비가 ก็แค่เป 소득이 ลี่ยน 되게 มาร์ท 해서 นะคะ 이득을 챙겨가는 일인데요. 정말 เปลี่ 이 ยน 일을 จากการบริโภค 알려주고 การเป็น 싶었는데 กลายเป็น 듣지를 การ 않는 สร้าง 거예요. รายได้ค่ะ 그런데 오늘 오신 여러분들은 이렇게 애터미의 시스템 소득을 알아보려고 오셨고 혹시 오늘 오셔서 사업을 하든 안 하든 이곳에 오신 여러분들은 이미 성공자이십니다. ค่ะ ตอนนี้ 네. นะคะ ทุกคนที่มางานใน 네, วันนี้ 박수 เนี่ย ไม่ 쳐주신 ว่าจะตัด 분들은 สินใจ 더 ทำธุรกิจ 빠르게 หรือไม่นะคะ ฉันคิด 성공하실 ว่าทุกคน 겁니다. เนี่ยคือผู้สำเร็จแล้วค่ะ 감사합니다. 네, 우리는 살아가면 돈이 계속 지속적으로 필요합니다. ค่ะ เวลาเรา 그렇죠. ใช้ชีวิตเนี่ย แน่นอนค่ะ เรา 많은 ต้อง 돈이 จำเป็นที่จะ 필요할 ต้องใช้เงินอยู่ 텐데요. แล้วค่ะ 소득을 얻는 데는 두 가지의 일하는 방법이 있습니다. ค่ะ มันมีวิธี 네. การทำงาน 2 แบบนะ 우리가 คะ ที่จะ 직장 ทำให้เรา 생활을 สามารถสร้างรายได้ 하거나 ได้ค่ะ 자영업을 하거나 이런 일들은 노동 소득에 속합니다. ค่ะ ไม่ว่าเราจะ 이 ทำงาน 노동 เป็นพนัก 소득에 งาน 속한 งานประจำนะคะ หรือ 사람들은 ว่า 한 ทำ 달에 ธุรกิจนะคะ มันก็ 300만 คือ 원에서 เงินจาก 700만 원을 버는 แรงงานค่ะ 레드오션에서 있는 노동 소득자이신데요. 이 노동 소득에 해당하는 분들은 거의 저희와 함께하는 여기 계신 분들과 마찬가지로 한 95%가 되지 않을까 เพราะ 싶습니다. ส่วนใหญ่นะคะ คนที่ท 그런데 ำงาน 두 แบบ 번째로 ด้วยแรงงานแบบนี้นะคะ ก็มี 소득을 ประมาณ 하는 방법은요. 95% ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็น 일론 อย่างนั้น 머스크 같은 사업가나 워런 버핏처럼 투자자 같은 그런 사람들을 시스템 소득자라고 합니다.
이런 시스템 소득자는요, 한 5% 정도 해당하는데요. ซึ่งเขาบอกว่า อี คนที่ 소득자는 สามารถ 초기에 สร้างรายได้ 뭐 จากระบบ 노력을 ได้นะคะ อ 하거나 ย่างเช่น 시간을 อีลอน มัสก์ 필요하지만 นะคะ หรือว่า 시스템이 วอร์เรน 만들어진 อย่างเงี้ยนะคะ 이후에는 ก็จะประมาณแค่ 5% เท่า 지속적인 นั้นเอง 소득이 ค่ะ 잠을 자도 여행을 ค่ะ 가도 ซึ่งจะเป็นรายได้ 지속적으로 ที่แม้ว่าเรานอนหลับ หรือไป 발생하고 เที่ยวเนี่ย ก็ยังจะเกิดขึ้น 통장에 ได้ค่ะ 따박따박 소득이 เป็นราย 나오게 ได้ 되어 ที่จะ 있습니다. เข้าบัญชีของเราเรื่อย ๆ แม้ 그럼 เราไม่ 여러분, ทำงานนะคะ 애터미는 어떤 소득일까요? แล้ว Atomy คือราย 네, ได้แบบไหน 시스템 คะทุกคน 소득입니다. ใช่ค่ะ เป็นรายได้จาก 애터미는 ระบบนั่น 시스템 เอง 소득을 만드는 사업입니다. Atomy เป็นธุรกิจที่จะสร้างรายได้จาก 그럼 ระบบให้กับเราค่ะ 노동소득과 시스템 소득에 대해서 차이에 대해서 잠깐 알아볼까요? ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู 네, ความแตกต่างนะคะ ระหว่างรายได้จาก 일정한 แรงงาน 소득을 กับรายได้ 벌어갈 จาก 수 ระบบด้วย 있지만 กันค่ะ 고소득을 벌어가기는 어렵습니다. 이 노동소득자들은 300만 원에서 700만 원을 버는 레드오션에서 정말 전쟁 같은 치열한 삶을 살고 있습니다. 어떠세요, 요즘? 정말 취업하기도 어렵고 취직할 자리도 없는데요. 이렇게 ค่ะ 지금 ซึ่งรายได้ 시대는 จากแรงงานนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ 80,000 ถึง 200,000 นะคะ ก็ แล้วเป็น Red Ocean นะคะ ก็คือเป็นงานที่คนแย่งกันทำเยอะมากนะคะ ยิ่งในยุคนี้ด้วยนะคะ หางานยากมาก 어떻게 한 번은 퇴직을 하게 될 텐데요. 퇴직한 이후에는 수당이 수입이 전혀 없어지겠죠. ค่ะ พอหลังจากที่ทำงานไปเรื่อย ๆ นะคะ แล้วเราเกษียณนะคะ หลังจากนั้นก็จะไม่มีรายได้เลย 그리고 구조조정이라던가 점점 퇴직이 빨라지고 있습니다. 그렇게 빨라지다 แล้วการ 보니까요. เกษียณนะคะ ของทุกวันนี้เนี่ยก็เร็วขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ 정말 너무 젊은 나이 아닌가요? 네, 49세에 물론 또 다른 일을 알아보고 찾아보면 되길 텐데요. 네, 일도 없거니와 수입은 지금에 벌고 있는 수입보다 현저히 줄어들 겁니다. ค่ะ แม้ว่านะคะ อายุ 43 ปี สมมุติถ้าเกิดเราลาออกไปทำงานใหม่นะคะ อาจจะหางานได้ค่ะ แต่ว่ารายได้เนี่ยมันจะไม่ได้มากแล้วค่ะ มันจะน้อยลง 아마도 생각해보고 싶지도 않습니다. ทุก 정말 คนลองนึก 어쩌면 ถึงชีวิตบั้น 굉장히 ปลายของเราสิคะ ว่ามันจะ 비참한 อยู่เป็นยังไง 삶을 คะ 살 수도 있을 텐데요. ก็คงไม่อยากจะจินตนาการกัน 실제로 ใช่ไหมคะ ว่าคงจะอยู่กันอย่าง 93세 ยากลำบาก 저희 อนาถแน่ 아버지는 นอนนะคะ 치매가 있지만 정정하시긴 합니다. 네, 일찍이 55세에 은퇴를 하시고 지금까지 수입 없이 38년을 노후를 보내고 있습니다. 네, 물론 저희가 일남 3녀인 형제가 아버지의 생활비, 병원비 이런 것들을 부담하고 함께 나누어 부양했었는데요. 갑자기 제가 제 아이들이 내가 노후가 준비되어 있지 않을 때 우리 두 아이가 우리 가족의, 우리 부부의 노후를 책임져 줄 수 있을까라는 생각을 잠깐 ฉันก็มา 해보았습니다. นั่งคิดนะคะ เพราะว่าพ่อแม่ฉันเนี่ยก็ 어림도 อายุเยอะแล้วใช่ไหมคะ ฉันก็ย้อนกลับไปดู 그래서 ว่า 오늘 ถ้า 오신 เกิด 여러분들도 วันหนึ่งที่ฉันต้อง 어떠세요? 이 แก่ตัว 애터미의 ลงไป 시스템 แล้วก็ไม่ได้ 소득을 ทำงาน 제대로 เนี่ย 알아보시고 ลูกๆ ฉันจะลำบากขนาด 알아보는 ไหน 시간이 นะคะ เวลาต้อง 되셨으면 เลี้ยงดูฉัน 좋겠습니다. 이 시스템 소득은 처음에 구축할 때는 시간과 노력이 필요합니다. ค่ะซึ่ง 그런데 รายได้จาก 이 ระบบเนี่ย จ 구축이 ริง ๆ ในตอน 시스템이 แรกนะคะ จะ 구축이 ต้อง 된 ใช้ 이후에는요. ความพยายาม แล้วก็เวลาลงทุนไปเยอะหน่อยนะคะ 따박따박 잠을 자고 있어도 여행을 แต่ถ้าเกิดมันเกิดระบบ 수입이 ขึ้น 제 มาแล้วนะคะ 통장에 ในอนาค 계속적으로 ตค่ะ 지속적으로 소득이 ต่อให้เรานอนอยู่ หรือว่าทำอย่างอื่นอยู่ 저는 รายได้ 2년 จากระบบ 이상 เนี่ย มันก็จะเข้ามา 연봉자로서 เรื่อย ๆ ค่ะ 네, 몇 년째 그 수입을 받고 있습니다. 네, 그 수입이 안정적으로 들어오다 보니까 제가 신랑의 어깨를 가벼이 해주기 위해 신랑에게 차도 사주고 또 일에 많이 ค่ะ ซึ่ง 도와줘서 ตอนนี้เนี่ย ฉันก็ได้รับรายได้จากระบบมาหลายปีแล้วค่ะ ฉันก็มีการซื้อรถให้กับสามีด้วยนะคะ แล้วก็แบ่งเบาภาระเขาไปเยอะค่ะ 회장님이 얘기했던 인생 시나리오에 너무나 감동을 받았고 제가 인생 시나리오에 적어놨던 조커가 결혼하면 결혼 자금을 대겠다라는 그 목표를 이루었습니다. 네, 감사합니다. ค่ะ 네, แล้วสิ่ง 애터미 ที่ฉันเขียนในไล 덕분에 ฟ์ซีนาริโอ 저는 นะคะ 멋진 เกี่ยวกับ 아내도 됐고 เงิน 멋진 แต่งงาน 부모도 นะคะ มันก็เป็น 됐습니다. จริงอย่างที่ฉันเขียนไว้หมดเลยค่ะ 네, 그렇다면 여러분 이 시스템 소득을 어떻게 만들 수 있을까요?
네, แต่ 애터미에서의 ว่า 첫 แต่นะคะ 번째 รายได้จาก 개인 ระบบเนี่ยมันจะ 시스템 สร้างยัง 소득은 ไงคะ 오토 판매사가 첫 번째로인데요. 이 ค่ะ 오토 ซึ่งรายได้จาก 판매사를 ระบบนะคะ 하기 จะเกิด 위해서는 ขึ้นนะคะ โดย 1일부터 เริ่มตั้งแต่ 15일 การเป็นออโต้ 오름한 เซลล์ก่อนนะคะ 좌우에 250만 PV, 250만 PV를 달성하고 달성하게 되면 후원 수당과 직급 수당을 플러스 마이너스해서 แต่ 100만 ถ้า 원 เกิด 정도의 เรานะคะ 수익을 สามารถสะ 보험에 สม 받게 นะคะ 됩니다. ด้านซ้ายได้ 2.5 ล้าน 그리고 นะคะ 수익의 ด้านขวาได้ 마스터를 2.5 ล้าน นะ 달성하게 คะ 됩니다. เราก็จะสามารถได้ค่าคอมมิช 다시 ชั่นนะคะ 16일부터 ทั้ง 말일까지 General แล้วก็ 해서 Mastership ค่ะ 좌우에 250만 PV, 250 ค่ะ 마찬가지로 แล้วก็ 후원 ครึ่งเดือนหลัง 수당과 ก็เหมือน 직급 กันค่ะ 수당이 วันที่ 16 จนถึง 약 สิ้นเดือน 100만 원 นะคะ ถ้าเกิด เรา 정도가 สามารถ 됩니다. สะสม 그렇게 PV 또 ได้ 세일즈 นะคะ 2.5 ล้าน 마스터가 แล้วก็ 달성되는 ด้านขวา 거죠. 2.5 ล้าน เนี่ย 이렇게 ก็ 한 จะได้อีก 달에 ครั้ง 두 หนึ่ง 번 ค่ะ 세일즈 แล้วพอเรา 마스터를 รวมกันแล้ 달성하게 ว นะ 되면 คะ 약 เราก็จะได้ นะ 200만 คะ เดือน 원의 หนึ่ง ประมา 소득을 ณ 지속적으로 60,000 받아갈 นะ 수 คะ 있습니다. 자, 200만 원의 소득을 지속적으로 받아가려면은요, 여러분들이 소비자를 만드시면 됩니다. แต่ถ้าเราอยากจะได้ 60,000 ทุกเดือน 네, นะคะ เราจะ 이 ต้องสร้างผู้บ 소비자를 ริโภคขึ้น 만드는 เรื่อย 가장 ๆ นะคะ 쉬운 방법은요. 소비자는 그럼 어떻게 만들어야 될까요? แล้ววิ 가장 ธีใน 쉬운 การสร้าง ผู้บ 방법은 ริโภค 내가 คือต้อง 먼저 ทำยังไงคะ 제품을 써보고 ค่ะ เราจะ 내 ต้อง 마트를 다 ใช้ 체인지해보고 สินค้า 그리고 ก่อ 그 น 마트 นะคะ 체인지한 제품들을 แล้วเปลี่ย 하나 น 두 개 다 มา 써보는 ที่ซื้อ 것이 สินค้า ก่อน นะ 처음으로 คะ 하시는 일입니다. เราจะต้องเปลี่ยนให้เราเนี่ย 네, รักสินค้าก่อน 애터미에는 ค่ะ 쇼핑몰에 600여 가지의 이상의 제품이 있습니다. ค่ะ ที่ 그리고 Atomy 아자몰에 Shopping Mall นะคะ เรา มี 10만 สินค้า 가지 ถึง 이상의 600 ชนิด ด้วย กัน ค่ะ 있는데요. 이 제품들이 어차피 쓰는 생필품, 저희가 ซึ่งแต่ 집에서 ละ 다 ตัวเนี่ย 쓰는 ก็เป็นสินค้าจำ 제품들이잖아요. เป็นทั้งหมดเลย 제가 ค่ะ ว่ายังไง 한번 เราต้อง 집에 ใช้อยู่ 있는 แล้ว 저희 안방에 있고 그리고 욕실에 있고 주방에 있는 제품들을 쫙 ค่ะ สิน 생각해 ค้าที่ อ 보면서 ยู่ ใน ห้องนอน PV가 ห้อง 얼마나 น้ำ นะคะ 될까 ห้อง 한번 ครัว เนี่ย 생각해 เรา เป 보겠습니다. ลี่ยนให้หมดเลยเป็น Atomy 안방에 ค่ะ 들어가니까 공기청정기가 있고요. เหมือน 구스 เข้าไปใน 이불이 ห้องนอน มีอะไรคะ เครื่องกรอง อา 그리고 กาศ 메모리 폼 이불이 있고요. 그다음에 전기장판도 있고요. 그리고 베개가 있고요. 아자몰에서 산 มีหมอนด้วย แล้วก็มี Asa Mall ด้วย 다리미가 ใช่ไหมคะ 있습니다. สินค้าใน Asa Mall 그리고 ก็มีเยอะแยะ เล 옷장에는 ย 신랑의 와이셔츠가 있고요. 그리고 มี 양말이 있고 เหมือน ใน 벨트가 ตู้ 있습니다. เสื้อผ้า ก็มีทั้ง 화장대로 เสื้อ 왔더니 เชิ้ต 제 นะคะ 스킨 부스터가 있고 แล้ว 앱스마트 ก็มี 화장품이 Skin 있고 Care 그리고 EP Skin 비비크림도 Booster 있고 มี 선크림도 BB 있고 ครีม 많은 นะคะ 각종 화장품들이 있습니다. มี 욕실로 Skin 가보겠습니다. Care แต่ละ 네, เซต 이미 เยอะแยะ PV를 มากมาย 계산하고 ค่ะ 계신가요? 네, 욕실에 갔더니 수건이 있더라고요. ค่ะ 그리고 แล้วก็ถ้าเกิดเข้าไปห้อง 덴탈 น้ำ 소리, เคยคำนวณดูไหมคะ โอ้ 칫솔이 มีตั้ง 있고요. แต่ผ้าเช็ด 치약, ตั 칫솔, ว 샴푸 นะ 린스, คะ 바디 แปรง 클렌저 สีฟัน 그리고 ยาสีฟัน 모자 บอดี้ 샤워기 คลีนเซอร์ นะคะ 그리고 욕실 세정제가 있습니다. 정말 너무너무 좋습니다. 이런 제품들을 ค่ะ แล้ว 갖고 ยังมี น้ำ 다시 ยาล้างจาน อีก 주방으로 가보겠습니다. 주방 세제가 있고 수세미가 있고 แล้วก็มี 정수기가 ฟอง 있네요. น้ำ อี 네, ก 정수기가 있고 แล้วก็ 그리고 มี  보리차도 เครื่ 있고 องกรอง 우리 น้ำ ด้วย ใช่ไหมคะ ในค 스테인리스 รัว 네, 웍 그리고 อ่า 냄비가 กระ 있고 ทะ 그다음 อีก 프라이팬이 있고 세라믹 프라이팬도 있고 세트가 เซรา 있습니다. มิก 정말 ฟราย 많은 แพน ก็ 제품들이 มี 있는데요. มี สิน 다용도실에 ค้า 있는 เย 제품 อะมาก 빠질 เล 수가 ย 없는데요. 네, 우리 가루 세제가 있고요. 캡슐 세제가 있고요. 액상 세제가 있고 섬유 린스가 있습니다. 그리고 ค่ะ 얼룩 แล้ว 제거제가 ก็ 있고 ห้องซัก 정말 ผ้า 휴지가 มี 있고 เยอะ ไป 각티슈가 หมด 있고 เลย 정말 นะคะ 많은 제품들이 있지 않나요, มี 여러분? ทั้งทิชชู่ 도대체 이 มีทั้ง PV를 다 빼면 น้ำยาซัก 얼마가 ผ้า 될까요? น้ำยาปรับผ้านุ่ม นะคะ 여러분들도 이렇게 좋은 제품을 이렇게 저렴한 가격으로 한 최소 100가지 정도 쓴다 그러면 정말 어렵지 않을 겁니다. 그럼 ค่ะ ถ้า PV가 เกิด 굉장히 แค่ 많이 เปลี่ยน นะคะ 올라가겠죠. มาใช้ Atomy เนี่ย คิดว่าไม่น่าจะ 그러면 ยากนะคะ แล้วก็ มี 이렇게 이 PV ให้กับเรา 제품들을 ด้วยค่ะ 가장 잘 알리는 소비자를 만드는 방법은 일단 이렇게 많은 제품들을 내가 먼저 써보고 이 ค่ะ 써본 ดังนั้นนะคะ 제품을 ก่อนที่ 내 เราจะไป 주변 บอกต่อใครนะคะ เรา 소비자분들에게 ควรจะ เปลี่ยน 전달하면 สิน 됩니다. ค้าในบ้านเราก่อน 네, นะคะ มาใช้ 써보지도 않은 อย่างน้อย 제품을 100 ช 전달하게 นิดค่ะ 되면요 감동이 덜어서 잘 주문이 나가지 않더라고요. 사실 저는 애터미를 만나서 화장품에 굉장히 반했습니다. ฉันนะคะ เจอ 화장품을 Atomy เนี่ย 사전요 ฉันก็ประทับใจ ใน 아침부터 Skin Care 발랐더니 ของ Atomy 저녁까지 มาก ๆ เลยค่ะ 촉촉함이 유지되고 ค่ะ มันชุ่ม 발림성이 ชื้น 너무 ตั้งแต่ 좋았습니다. เช้าจรดเย็น 그래서 เล 제 ยค่ะ 주변 แล้ว 분들에게 ทาง่ายด้วย ติด 화장품 ผิว 좋다고 막 광고를 했더니 뭐라고 하냐면은요 피부가 예민해서 화장품 바꿀 수가 없대요. ค่ะ เพราะ ฉัน 그리고 บอก คน 집에 รอบข้างนะคะ 선물받은 ว่า สินค้า มัน 화장품이 ดี 너무 มาก ๆ เลย Skin 많다고 Care ดีมาก ๆ นะคะ 얘기하더라고요. แต่เขาบอกว่า เนี่ย ผิว ฉัน 그래서 เป็นคน ผิว 제가 Sensitive ไม่ 화장품에 สามารถ 쓴 เปลี่ยน Skin 제 Care ได้ค่ะ 느낌과
그리고 그분들에게 제품을 체험해 주면서 자랑했습니다. 이렇게 좋노라고, 이렇게 저렴하더라고. 그래서 너한테 이렇게, 당신에게 이렇게 이득이 된다라고 전달을 했더니요, 조금씩 소비가 일어나면서 제 주변에 있는 ค่ะฉันก็เลย 반을 นะคะเอาความประทับใจที่ฉันเคยใช้จริงเนี่ยบอกเขาว่ามันดีจริงๆนะราคาก็ถูกด้วยแล้วฉันก็ทดลองบนหน้าเขาเลยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อนะคะหลังจากนั้นเขาก็เริ่มบริโภคนะคะแล้วก็ซื้อสิน 한 ค้า 달에 เพิ่มขึ้นทีละ 10만 ตัวสอง PB를 ตัว 쓸 ค่ะ 수 있는 소비자를 좌우에 500만 PB를 만들면 되는데요. 나 혼자 10만 PB를 쓰는 소비자를 50명 만들기. 네, 이건 조금 어려울까요? 네, 그런데 예를 들어서 한번 생각해 보겠습니다. 혼자 50명을 다 만드는 것이 아니고요. 10만 PB를. 내가 10명의 소비자를 만들고 그 10명의 소비자 중에 5명의 나와 같은 사업자를 찾고 그 5명의 사업자들이 한 사람이 10명씩 소비자를 만들게 되면 50명이 됩니다. 그러면 어렵지 않겠죠? ค่ะ 네, ถ้าเกิดเรามองว่าให้หา 아니고 ผู้บริโภค50 คนเนี่ยมันอาจจะยากไปนะคะ ให้เราคิดง่ายๆว่าเราหามา10 คนก่อนนะคะแล้วอีก10 คนนั้นเขาจะพาคนมาอีก5 คนใช่ไหมคะมันก็จะกลายเป็น50แล้วค่ะ 쉽게 진행하는 법을 แล้วก็มีอีกวิธี 알려드리겠습니다. หนึ่งค่ะที่จะทำให้ 요즘 ธุรกิจง่ายขึ้น 회사에서 นะคะ 백백백 프로젝트를 진행하고 ตอนนี้ 있습니다. นะคะที่บริษัท 혹시 นะคะ 우리 มีโปร 한번 เจกต์ 따라해 볼까요? ร้อย 100명을 อยู่ 만나서 ค่ะ เจอคน 100명의 100 소비자를 만들고 สร้างผู้บริโภค100 คน 100개의 제품을 네, แล้วก็สร้างคนรักสินค้า 애용한다. 100 ชนิด 네. ค่ะ 네, 만나는 사람이 혹시 제품을 구입할지 말지 그것은 중요하지 않습니다. 그냥 เวลาเราไป 만나고 เจอใครนะ 얘기하고 คะ 또 มันไม่ได้สำ 만나고 คัญหรอกค่ะว่า 얘기하고 เขาจะซื้อสิน 그렇게 ค้าหรือไม่นะ 지속적으로 คะเราต้องไปเจอ 100명을 เขาก่อน 만나는 ค่ะ 겁니다. 그렇게 만나다 100 แรก 보면요 นะคะก็แค่ไป 분명 เจอคน 부정적인 ค่ะ 사람들도 ไม่ต้องไป 많이 ซีเรียสว่าเขาจะ 만날 수 ซื้อ 있습니다. ไหมเจอก่อน 그런데요 10명, 100명을 만나다 보면 한 2명 정도는 굉장히 긍정적인 분들을 만나고요. ค่ะถ้าเกิดเราเจอ 애터미 제품 100 คน 좋던데 เนี่ยอย่างน้อยต้อง 네, มี 저도 สัก 2 한번 คนแหละค่ะที่ 해볼게요 하는 เอ่อ 그런 คิดเห็น 소비자를 만날 수 แบบเดียว 있습니다. กับเรานะคะหรือว่าคิดบวก 그리고 ค่ะ 만나던 중에 되게 소비자들은 저는 유산균만 쓸게요. 저는 앱솔루트만 쓸게요. 아니요, 저는 샴푸만 쓰겠다고 할 수도 있습니다. 네, 괜찮습니다. 그렇게 제품을 하나를 고집하는 그런 소비자는 자주 만나시고요. 그 แต่ 자주 ถ้าเกิด 만난 เรา 그 เจอนะคะผู้บริ 소비자를 โภคที่บอกว่าไม่ 잘 เอาฉัน 고객 ใช้แต่ 관리를 โปรไบ 하셔서 โอติกแล้วกันฉันใช้แต่แชมพู 그분들로부터 ก็ 소개를 อย่างเดียวแล้วกันฉัน 받으시면 ไม่ใช้อย่าง 되고요. อื่นนะคะ ก็ไม่เป็น 왜냐면 ไรค่ะ 유산균이 แล้วก็ 좋기 คอย 때문에 เจอเขาเรื่อยๆ 유산균은 นะคะ 아마 สำหรับสมาชิก 우리보다 เนี่ย 더 ที่ 잘 ใช้แค่สินค้า 권장하고 ตัวเดียวเรา 소개할 ต้องคอย 테니까요. ติดตามคนเขานะคะ 그렇게 소개한 분들을 그 소비자들을 애용자로 만들고 그 애용자를 ค่ะเราจะ 다시 ต้องนะคะ 마스 ทำให้ 체인지를 하게 ผู้ 돼서 บริโภคที่ใช้ 그렇게 สินค้า 애용자들을 ประเภทเดียว 만들어가는 นะคะ 겁니다. ให้เขาเนี่ยรักใน 그런데 สิน 이 ค้า 마트 ขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ 체인지는요, 여러분 사업자라면 나부터 마트 체인지를 하시고 전체 제품들을 ค่ะ ดังนั้นเนี่ย 내가 ถ้าเกิด 먼저 ใครนะ 써보는 คะ 게 너무 เรียกตัวเอง 중요합니다. ว่าเป็นนักธุรกิจแล้วนะคะ เราจะต้อง 혹시 เปลี่ยน 사업이 잘 안 되신다고요? สินค้าที่บ้านก่อน 여러분 마트 체인지부터 제대로 한번 ขอ 해보기를 ให้ทุกคนนะคะ หมา 권해드리겠습니다. changing ให้ถูกต้องก่อนนะ 네, คะ 마트 เริ่มจากตัวเรา 체인지한 ก่อน 한 분들을 사업자로 만드는 방법인데요. 사업자로 만든 그분은 그 파트너는 그 파트너의 수입이 지속적으로 늘어날 수 있게 도와야 합니다. ค่ะ แล้ว 왜냐고요? อีกวิธีหนึ่ง 그 นะคะที่จะ 파트너가 ทำให้ 돈이 되고 คน 성공하는 ที่รัก 것이 สิน 우리 ค้าของเราเนี่ย  모두가 กลายเป็นนัก 함께 ธุรกิจได้ก็ 성공하는 คือ 일이기 เราต้องช่วย 때문입니다. ให้เขามีรายได้อย่างต่อเนื่องก่อนค่ะ 가장 좋은 방법은 오늘처럼 이렇게 석세스 세미나에 초대하는 일일 겁니다. 네, ค่ะ แล้วก็อย่า 이곳에서 ลืมที่จะเชิญเขา 시스템을 เข้า 배워갈 ร่วม 수 สัมมนา 있습니다. นะคะ 네, ต้องให้เขาเนี่ย 가보자고 ปลักอิน 그리고 กับ system ของเรา 여러분들은 ให้ได้นะคะ 가보자고 하시면서 한 분, 두 분 모셔오시면 되고 이렇게 이곳에 모셔오시면 여러분들의 일은 끝나는 것입니다. คือขอแค่เชิญเขา 반드시 นะคะ ก็ถือว่ามิชชั่นของเรา 시스템에 สำเร็จแล้วค่ะ 플러그인이 ให้เขามา 되어야지 นั่งฟังเฉย ๆ เลย เดี๋ยว 모두 มี 합회사 ผู้บรรยาย 이상을 가실 수가 บรรยาย 있습니다. ให้เราเองนะคะ เราไม่ต้องพูดเอง 자, 어떻게 애터미를 이렇게 잘 표현한 글이 있는지 모릅니다. 한번 따라해 보시겠어요? 네. 만남이 시작이고 การพบกันเป็นจุดเริ่มต้น 함께 하는 것이 발전이고 การอยู่ร่วมกันคือการพัฒนา 함께 일하는 것이 성공이다.
การทำงานร่วมกันคือความสำเร็จค่ะ อันนี้จำเอาไว้นะคะ 혼자는 절대적으로 성장이 불가합니다. การทำงานคนเดียวไม่มีทางที่จะ 그러면 พัฒนาหรือเติบโตได้ 집단의 ค่ะ 성공을 이루는 그런 사업입니다. เราเป็นธุรกิจ 사업에 ที่จะต้อง 인맥이 많거나 ทำงานร่วมกัน 제품을 ถึง 잘 จะสำเร็จได้ 팔아서 ค่ะ 판매사는 갈 수 있지만 다음으로 ต่อให้เราทำคน 다이아몬드나 เดียวนะคะ 샤론, เราอาจจะสามารถเป็น 임페리얼까지 เซลล์ 가기에는 มาสเตอร์ได้ค่ะ 혼자의 แต่ว่า 능력으로 เราไม่ 할 สามารถ 수가 โตไปกว่า 없습니다. นี้ได้แล้วค่ะ 그래서 무엇보다 우리 함께 집단의 성공을 할 수 있도록 함께 해야 합니다. ดังนั้น 네, นะคะ 그렇게 เราจะต้อง 하실 ร่วมมือ 수 กันนะคะ เพื่อ 있으시겠죠? สร้างปัญญาแห่งหมู่คณะ นะคะ แล้วก็ 감사합니다. สำเร็จไปด้วยกันค่ะ 네, 초창기 제가 애터미를 처음 만났던 이야기를 해드리고 싶습니다. ค่ะ ฉันอยากจะเล่านิด 제가 นึงนะคะ 보험을 할 ช่วง 때 แรกที่ฉัน 애터미를 ทำ อะโท 전달 มี่ 받고 ค่ะ 수당이 1번, 2번, 4번, หลังจากที่ 6번 ฉันได้รับ 계속 การแนะนำนะคะ 점차적으로 ฉันก็เริ่ม 늘어나서 ได้ค่า ค 이거 อมทีละ 뭐야? ครั้ง 2 ครั้งนะคะ 보험을 하면서 부업으로 혹시 100만 원 정도 벌어볼 수 있지 않을까라는 생각을 하게 됐습니다. 그런데 저는 월요일부터 금요일까지 계속 보험 일을 하고 있었기 때문에 시간이 ตอนนั้นเนี่ย 없었습니다. ฉันก็ทำเป็นอาชีพเสริมนะคะ 몇 โดยฉัน 시간을 ทำ 투자해서 งานประกัน 조금 เนี่ย จันทร์ถึงศุก 현용 ร์ค่ะ 가치가 높게 일할 수 있는 방법은 없을까라는 생각을 했습니다. 그때 문득 1시간 거리에 있는 저희 큰언니가 생각이 나더라고요. 미용실을 운영하고 계셨고 20년 넘게 ฉัน 미용실을 ก็นึก 운영을 ว่าจะมีวิธี 하셨는데요. ไหนนะคะ ที่จะทำให้ฉันเนี่ย สามารถทำธุรกิจได้อย่าง มี 물론 ประสิทธิภาพนะคะ ฉัน 화장품이었으면 ก็เลยนึก 여자 ถึง 고객들이 굉장히 많았죠. พี่สาวของฉันนะคะ ที่เป็นเจ้า 저곳을 ของร้านเสริ 가야겠구나 มสวยค่ะ 라는 생각을 แล้วเขา 하고 ก็จะมีลูกค้าผู้หญิง 단순히 เยอะ ใช่ไหม 한두 คะ 번 가서 뭔가 ฉันก็เลยไป 이해되지 ค่ะ ไปเยี่ยม 않는다라는 건 알고 있었기 때문에 1년을 가기로 저와의 약속을 하기 시작했습니다. 네, 처음 100만 원을 벌려고요. 그렇게 1시간 거리에 언니 미용실을 가려고 봤더니요. 제가 애터미가 좋은 건 알겠는데 설명이 안 되는 시절이었습니다. ตอนนั้น 그래서 นะคะ ฉันชอบอะโทมี่ มากเลยนะคะ แต่ว่า ฉันไม่รู้จะอธิบายอะโทมี่ให้เขาฟังยังไงค่ะ 미용실에 갔는데요. 왜 이렇게 바쁜 겁니까? 언니는 눈만 마주치고 그 다음 고객머리 하느라고 엉덩이만 열심히 보고 왔습니다. 네, 너무 속상했습니다. แล้ 그 วฉัน 다음 ไป 주에 นะคะ ก็คือ 다시 คุณพี่ไม่ว่างคุยกับฉันเลยค่ะ 여전히 고객이 너무 많은 거예요. ลู 그래서 กค้าเยอะ 그날도 ต 여전히 ลอดเลยค่ะ 엉덩이만 쳐다보고 แล้วฉันก็ได้แต่มองก้น แล้วก็กลับบ้านนะ 가야 คะ 돼 말아야 돼 고민을 하던 중 ระหว่าง 다시 ที่ฉัน 한번 คิดนะคะว่าจะไป 또 หรือ 가게 ไม่ไปดี 됐습니다. ฉันก็ 그렇게 ตัดสินใจไปอีก 갔더니요. ครั้งหนึ่งค่ะ 어느 날 옆집에 굴사랑 사장님, 닭갈비 사장님, 떡집 사장님 등등 네, 여자 사장님들이 계속적으로 사람들이 늘어나고 있었습니다. 제가 하루는 가면 2명도 있고요. 어떤 날은 4명도 있고요. 어떤 날은 8명도 있었습니다. 언니가 우와 이거 새벽 사업 너무 재밌다. 너무 잘 되겠다. 막 너무 좋아하는 거예요. 그 다음 주에 갔는데요. 아무도 안 오셨습니다. 그러니까 언니가 이 사업이 되는 거야 안 되는 거야 하고 또 얘기하더라고요. 여러분 사업이 되고 있을까요? 안 되고 있을까요? ค่ะ ตอนนั้น 네, นะคะ เรา 사업이 ก็ 되고 รวมตัว 있었습니다. กันนะคะ 일주일마다 그 엉덩이만 돌아보고 왔었지만 돌아오면 개보도에 회원이 늘어나고 가서 엉덩이만 보고 돌아오는데도 매출이 뜨고 있었습니다. 네, 그렇게 지속적으로 회원을 관리하면서 가게 되었더니요. 네, 계속적으로 늘어났는데요. ค่ะ ตอน 콩나물 นั้นนะคะ 시루에 ที่ฉันเนี่ย 비유하면 ไป 콩나물 시루에 ร้านเสริมสวยของ 물을 รุ่น 부으면 พี่นะคะ 그걸 ก็ 다 จะมีคน 흘러내리죠. รวมตัวกันนะคะ 그런데 ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของ 지속적으로 ร้านหอย 꾸준히 นะคะ หรือ 물을 ว่า 주게 되면 ร้านไก่ 어느 ผัด 날 นะคะ ก็รวมตัวกัน 쑥쑥 เรื่อย 자란 ๆ ค่ะ 콩나물을 แล้วก็มันมีอยู่ 만나실 ช่วงหนึ่งค่ะ 수 ที่ลูก 있습니다. ค้าไม่มีค่ะ ฉัน 네, กลับ 그런 มาเช็ค 것처럼 แท็ก 여러분이 ผังเครื 사업을 อข่ายนะคะ 정리하다 ฉันก็เริ่ม 보면 สง 이게 สัย 되는 เอ๊ะ 거야 มัน 안 โอ 되는 เค 거야 อยู่หรือ 하는 เปล่า ก็ 시점이 พบว่ามี 반드시 การสมัครสมาชิกอยู่นะคะ 특히나 การ 오더 ทำธุรกิจก็ไม่ได้ 판매사를 ลด 지금 ลงไปเลยค่ะ 목전에 두고 계시다면 정말 그런 순간들이 끝도 없이 여러분들한테 올 텐데요. 그럴 때마다 여러분 사업이 되고 있다는 것을 내가 뛰고 있고 내가 만나고 있고 내가 전달하고 있다면 이 사업이 지속적으로 되고 있다는 것을 믿어 의심치 않길 ค่ะ ก็อยากจะ 바랍니다. ให้ทุกคนนะคะ อย่า 네. คิดไปเองเนาะ อย่าท้อแท้ไปก่อนนะคะ ให้เราเนี่ยคอยเช็ค 그랬던 อยู่เส 저희 มอ 언니가 นะคะ บาง 어떻게 ทีเนี่ย 됐을까요? ธุรกิจ 네, เราก็ 그 ยังไปได้ดีอยู่ 소비자들을 ค่ะ แล้วก็อย่า 애용자로 เพิ่งยอมแพ้ 만들고 เสียก่อน 그 애용자들을 마트를 체인지하게 되고
그분들을 사업자로 만들며 이렇게 세미나에 초청하게 되었습니다. 그래서 저희 ค่ะหลังจาก 그 ที่ 크너드 ผู้บริโภคนะคะ 미용실 กลายเป็นคน 미용사업회와 รักสินค้า 그 นะคะ 대지원도 แล้วเขาก็ 유명한 เข้าสัมมนา 시스템 นะคะ สุดท้ายก็ 되셨습니다. เป็นนักธุรกิจค่ะ 네, 저는 21년도에 로얄 마스터에 갔습니다. 그때 한창 코로나 팬데믹으로 여행 자체를 떠날 수가 없었는데요. ตอนนั้นนะคะ ฉันกลายเป็น Royal Master นะคะ ตอนปี 그냥 여행 2021 ค่ะ 비용을 ในช่วง 돈으로 โควิดพอดี 갚았습니다. เลย แล้วก็ 지금 เลย 너무나 ไปเที่ยวไม่ได้ 아까운데요. ค่ะ 어쨌든 제가 스타마스터에 승급했을 때 저희 자매들과 언니와 두 언니와 딸과 함께 괌 여행을 가게 ค่ะ 되었습니다. ตอนที่ฉันขึ้นสตาร์นะคะ ฉันก็ได้ไปเที่ยวกับ 각자 다른 직업이 พี่ๆ แล้วก็ 있었고 ลูก 시간 ๆ นะ 맞추기가 คะ 너무 어려웠을 겁니다. 그런데 애터미에서 보내주는 여행을 함께 가다 보니까요. 괌 하늘은 왜 이렇게 멋진 거예요? 괌의 바다는 왜 이렇게 아름다운 거예요? 괌에서 먹는 음식은 왜 이렇게 맛있고 ค่ะ 그 ที่ผ่านมา 숙소는 เนี่ย ฉันไม่มีเว 어쩌면 ลา 그렇게 เลยนะคะ หลัง 좋은지 จากที่ฉันเนี่ยได้ไป 그리고 เที่ยว 자유시간을 จาก Atomy 굉장히 เนี่ย ฉัน 많이 รู้สึกว่า 둬서 정말 많은 ทำไมมัน 이야기도 สวยได้ 나누고 ขนาดนี้ 정말 เอนจอยได้ ข 힐링하는 นาดนี้ นะคะ 시간이 อาหารก็ 되었습니다. อร่อยค่ะ มันเป็นช่วงเว 이렇게 ลาที่ดี 애터미는 มาก ๆ เลยนะคะ 가족과 ที่ 함께 ใช้ 할 กับ 수 ครอบ 있는 ครัวค่ะ 집단이 성공할 수 있는 그런 도구입니다. แต่ Atomy นะคะ คือเครื่องมือที่เราจะสามารถสำเร็จไปด้วยกันได้ค่ะ 제가 이렇게 시스템 소득자가 되는 강의와 또 오토 판매사가 되는 강의를 하다 보니까요. 예전에 제가 오토 판매사가 될 때의 기억이 났습니다. 그 ค่ะ 얘기를 พอเรา 잠깐 พอ 해드리면 ฉันเนี่ยพูดถึงนะคะ วิธี 저는 การสร้างราย 보험을 ได้เนี่ย ผม 700, 800 ดิฉันก็ 수익이 นึกถึงตอน 있었고 สมัยที่ 한 ฉันกลายเป็น 1000만 ออโต 원의 เซลล์ ใหม่ 수익도 ๆ นะคะ 벌었었습니다. 그런데 애터미의 비전을 보고 50만 원이 될 때 양손에 두 떡을 들고 애터미를 해야 되는 것이요, 보험을 해야 되는 것이요, 굉장히 고민하는 타임이 있었습니다. 그런데 지금 현재를 본 것이 아니라 5년 후, 10년 후를 내다봤을 때 50만 원밖에 안 들어오는 애터미가 훨씬 더 비전이 컸습니다. 왜요? 애터미는 시스템 소득이었으니까요. ต 그리고 อนนั้นนะคะ ตอน 한계가 ที่ฉัน 월에 ได้รายได้ 1억을 จาก 벌 수 Atomy 있는 ประมาณ 엄청난 소득을 500,000 วอน นะคะ 벌어갈 수 있는 ฉันเนี่ยเริ่มชั่งน้ำหนักแล้วนะคะ ว่า 도구였습니다. ฉันจะทำประกัน 그래서 หรือฉันจะ 저는 ทำ Atomy 애터미로 นะคะ แม้ว่ามัน 선택하고 จะเป็นเงิน 이 ที่ 일을 ไม่มากนะคะ เพราะ 진행했는데요. ฉันเนี่ยมองไปถึง 사실 5 ปี 저는 ให้หลังเนี่ย ฉันมองว่า 오토 Atomy เนี่ย 판매사가 한 มีวิ 2년 ชั่นมากกว่างานประกัน 소비까지 เย 해서 อะเลย 6개월이 ค่ะ เพราะว่า 걸렸습니다. งาน 오토 ของ Atomy 판매사가 เนี่ยเป็นราย 되기까지. ได้จากระบบ 그 นั่นเอง 기간 동안 사실 제가 수입이 있던 걸 버리고 50만 원을 붙들고 뛰기 시작했잖아요. 1년 6개월이 되는 기간 동안 정말 있던 수입이 없으니까 정말 너무너무 힘들었습니다. 그래서 2년 정도는 제가 내던 보험료를 모두 내지 못하던 때도 있었습니다. 그런데요, 저는 애터미의 비전을 너무나 크게 봤기 때문에 이 보험일을 계속적으로 지속적으로 한다 하더라도 내 가정도 안정하지 않고 미래는 더 ค่ะ ตอนนั้น 불확실하고 นะคะ ฉันเนี่ย 애터미는 มองเงิน 내 แค่ 가정뿐만 500,000 วอน 아니라 นะคะ แต่ 우리 ตัดสินใจที่จะ 온 ทำ 가문을 Atomy ค่ะ 일으킬 수 있는 เลยทำให้ 엄청난 ฉันเนี่ยใช้เวลา 수익이 1 ปี 그렇게 กับ 6 시스템 เดือน เกือบ 2 소득자라는 ปีเลยนะคะ 큰 ที่ต้อง 직업이기 ทำงาน โดย 때문에 ที่ 저는 ไม่มี 2년을 ค่าใช้จ่าย 이렇게 ไม่มี ราย 하고 ได้เลย 애터미를 นะคะ 정말 แต่อย่างงั้นค่ะ 정말 ฉันก็ 열심히 ลุย 뛰기 ต่อ เพราะว่า ฉันมองว่า การ 그래서 ที่ฉัน 저희 ทำเนี่ย 언니도 งานประกั 있고 นนะคะ มัน 작은 ไม่ 언니도 สามารถ 있고 ทำให้ครอบครัว ฉันเนี่ย 보험하시는 มี 분도 ชีวิต ที่ 있고 มั่นคงได้ 또 นั่นเองค่ะ 핸드폰 가게 사장님도 계시고 또 조선소에 계시는 분도 있고 정말 미용실 원장님 정말 다양한 많은 파트너분들이 나오기 시작했는데요. 뭔가 관심이 있어서 하시는 그분들을 제가 그분들을 곳으로 찾아갑니다. 네, 핸드폰 가게를 하시는 사장님 그 가게에서 이 애터미 사업을 전개하게 되었습니다. 애터미 ค่ะ ฉัน 사업을 ก็ ถ้าเกิดใครเห็น 전개하는데요. เนี่ย 이 ดูมีแวว 파트너가 หน่อยนะคะ ฉัน 50만 จะไป 원 แนะ 벌고 นำหมดเลยนะ 핸드폰 คะ 가게에서 10만 원 넘게 벌고 แถว ร้าน 있었거든요. แถว ๆ ที่ 아니 อยู่ 스폰서를 복제하라 บริเว 했더니 ณร้าน 그대로 เสริมสวยอะ 복제하고 ค่ะ ฉันจะแนะนำหมด 50만 เลย 원도 안 될 때에 애터미로 전업을 한 겁니다. 그리고 이분은 10억대 빚이 있는 사람이었습니다. 그리고 3천만 원의 소득을 벌고 싶다면서 비전이 남달랐던 사람이었죠. 그래서 둘이 뛰기 시작했는데요. 이제 미팅할 장소가 핸드폰 관계를 접었기 때문에 없었습니다. 그래서 어디로 갔을까요? 네, 헤어린스만 열심히 쓰는 소비자분이 계셨는데요. CU를 운영하고 계셨습니다. 그 CU 가게로 가서 미팅을 하기 시작했습니다.
ค่ะตอนนั้น 매일 นะคะฉันก็ได้พาร์ทเนอร์ 아침마다 คนหนึ่งนะคะที่ 미팅을 เคยทำ 진행했고 ร้าน 거기에서 มือ 커피를 ถือค่ะ 마셨습니다. เขาเนี่ย 매일매일 กับฉัน 가서 นะคะมี 미팅을 เป้าหมาย 하다가 คืออยากจะ 어느 สำเร็จ 날은 ด้วยกันใน 시사장님이 Atomy 전화가 นะคะ แม้ 왔습니다. ว่าตอนนั้นรายได้มี 언니, แค่ 언니들 왜 다 500,000 วอน เท่า 오늘은 นั้นเอ 미팅 ง 안 นะ 와요? คะ แต่เขาเนี่ย 호호, 오늘 มอง 1박 วิชั่น 2일 ที่ยิ่งใหญ่ 석세스 มาก 세미나 ใน 날이야. Atomy นะคะ 라고 แม้ว่าเขา 했더니 จะมีหนี้ ติด CU ตัวมาถึง 사장님이 나도 1,000 가고 วอน เลย 싶다 นะคะ 라고 สุดท้าย 하시며 เราก็ CU를 ไปรวม 잡고 ตัวกัน มีตติง ค่ะ 따라 나오게 되었습니다. 그리고 또 미팅 장소가 없어지니까 어떻게 해야 돼요? 저희가 알고 있던 또 소비자분이 계셨습니다. 식당을 하셨는데요. ฉัน 그 ก็เลย 식당에 หาที่ประ 가서 ชุม 우리가 นะคะ เพราะว่า 미팅을 หลัง 하기 จากที่เขาออกจาก 시작했습니다. ธุร 그런데 กิจ 어느 날 มือ 그분도 ถือ แล้วเขาก็ 서울에서 ไม่มี ที่ 미팅을 하는 곳에 ทำงานแล้ว ใช่ไหมคะ 앉아 ก็ 있더라고요. เลยไปรวมตัว 그리고 กันที่ 우리는 ร้านอาหารของ 매일매일 พาร์ตเนอ 또 ร์ ค่ะ 미팅을 했습니다. ก็ประ 제품도 ชุมกันทุก 얘기하고 วันเลย 마케팅도 얘기하고 แล้ว 또 ก็คุย 만났던 เรื่องแผน กา 소비자에 รต 대한 ลาด 얘기도 하면서 그렇게 미팅을 했었는데요. 어느 날 그 식당 사장님이 또 전화가 옵니다. 오늘 여러분 왜 안 오는 거야? 아침에 미팅 안 오니? 하호, 우리 1박 2일 석세스 세미나 가요. 라고 했더니, 어머, 부럽다. 나도 함께 가고 싶다. 그렇게 그분도 애터미 석세스 세미나에 따라 나서게 ค่ะ 되었습니다. มีวันหนึ่ง 네. นะคะ ก็ 제가 เจ้า 이 ของ 애터미 ร้านอาหาร 처음 นะคะ ที่เป็น 시작할 พาร์ตเนอ 때 ร์ ของฉันเนี่ย 오토 เขาเห็นว่า 판매사가 될 ฉัน 때 กับ 이렇게 พาร์ตเนอร์ คน 소비자를 นั้นนะคะ เขาไม่ มา 지목할 เขาก็เลยโทรหา 때 이 ฉันค่ะว่า อ้าว ไป 달력의 ไหน ทำไมวันนี้ไม่ 스케줄러에 มาประชุม ที่ ร้านอาหาร 월요일 ล่ะ 화요일 ฉันก็บอกว่า 금요일 อ๋อ ฉันมา 그 Success 시간 นะคะ 타임을 จนสุด 정해놓고 ท้ายนะคะ เจ้าของร้านอาหาร 그분들과 เนี่ย ก็บอกว่า ทำไม 미팅을 อะ ฉัน 했습니다. อยากไปด้วย 내가 สุดท้าย เขา 회사가 ก็ 되고 มาเข้าร่วม 누군가는 Success กับ 원데이 ฉัน แล้วก็กลายเป็น 세미나가 พาร์ตเนอร์ 되게 ฉัน 하고 ค่ะ 그리고 내가 설명이 안 되는 건 핸드폰으로나 어떤 노트북으로나 내 TV로 보여줄 수 있게 하면서 원데이 세미나를 진행하게 되었습니다. 그렇게 스케줄러에 쭉 적어놓고 미팅을 열심히 돌면서 그렇게 성장을 했는데요. ค่ะ ฉัน 그래도 ก็ 내 คอย นะคะ 모습에 พวกวิดีโออะไรที่ฉันไม่สามารถ 그래서 อธิบายด้วยปาก 스폰서를 ของฉันเอง 쫓아가서 ได้นะคะ จน 네, ทำให้ทีม เนี่ย ก็ 물었습니다. ค่อย ๆ เติบโตขึ้น 어떻게 เรื่ 제 อย ๆ ค่ะ 오토 판매사가 될 수 있느냐고 여쭤봤더니 더 작은 미팅을 많이 만들라고 하셨습니다. แต่ 그래서 ฉั 더 นก็ 작은 ถาม นะคะ 미팅을 ว่า คน 자모들 สำเร็จ นะคะ 모임, ว่า จะ 무슨 ทำยังไงให้ ก 미팅, ลายเป็น Auto 무슨 Sale ได้ 모임 นะคะ 하면서 เขาก็บอก 많은 ว่า พ 미팅을 ยายาม มีต 만들면서 ติงกลุ่มเล็ก ๆ ให้ 그렇게 มากที่สุด ค่ะ 오토 판매사에 달성하게 되었습니다. ค่ะ พอหลังจากที่ฉันทำ นะคะ ฉันก็กลายเป็น 감사합니다. Auto 네, 이 일은 정말 3대가 상속이 되는 일이고 정말 집안을 일으킬 수 있는 엄청난 소득이 되는 ค่ะ นี่ 일이잖아요. นะคะ เป็นงานที่เราจะ 그래서 สามารถ ส่ง 그때 ต่อ ได้ถึง 당시에 3 รุ่นนะคะ แล้วก็ 1년 เป็น 반에 งานที่จะ 오토 สามารถ เหมือน 판매사가 될 때까지 ทำให้ 제가 ครอบครัวของ 지불했던 เรา เนี่ย ลุก 대가는 ขึ้นยืนได้อีก ค 지금의 รั้ง ค่ะ เป็น 저를 งานที่มีคุณ 만들었고 ค่ามาก ๆ 앞으로 4억대 그리고 임페리얼이 되는 그때까지 열심히 달려갈 겁니다. ค่ะ 오늘 ฉันก็จะ 오신 ตั้งใจทำงาน 여러분들도 อย่างเต็มที่ 네, นะคะ เพื่อ 이 จะกลายเป็น 집단의 Imperial 성공을 이룰 수 Master ให้ได้ 있도록 ค่ะ 여러분들도 열심히 이 시스템 소득에 대해서 알아보시고 그리고 오늘 오신 여러분들은 꼭 오늘 연말에는 오토 판매사가 되시고 임페리얼까지 성장하는 그런 리더들이 되시기를 바라면서 오늘 강의를 마치겠습니다. ค่ะ ก็อยากจะให้ทุก 감사합니다. คนนะคะ ศึกษารายได้จากระบบเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้างานวันนี้นะคะ ก็ขอให้ไปปีนี้เนาะ กลายเป็น Auto Sale กันทุกคนเลยนะคะ แล้วก็กลายเป็น Imperial กันทุกคนเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ 진행을 위해 6시